สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องเชฟแดนวิดีโอนี้มาพบกับการทำซอสเนยมะนาวนะครับสำหรับนำไปราดสเต็กปลาต่างๆนะครับหรือว่าอาหารทะเลก็ได้นะครับมาดูวิธีการทำแล้วก็ขั้นตอนแบบง่ายๆกันนะครับเริ่มต้นนะครับก็แนะนำส่วนผสมก่อนนะครับก็จะเป็นตัวเนยนะครับเป็นเนยสดนะครับเนยจืดเป็นผมใช้เป็นเนื้อมะนาวนะครับแล้วก็มีตัวน้ำมะนาวนะครับแต่หั่นเป็นซีกไว้นะครับสำหรับการใส่ในสเต็กนะครับมีเกลือนะครับมีเกลือนะครับมีกระเทียมนะครับมีหอมนะครับหอมใหญ่นะครับมีตัวหอมแดงนะครับหรือตัวหอมแขกนะครับก็มีพริกไทยดำนะครับแล้วก็ตัวพาสเล่สับนะครับสามารถเพิ่มเติมตัวเคเปอร์นะครับเมล็ดเคเปอร์ดองเข้าไปก็ได้นะครับเป็นออปชั่นแล้วแต่ถ้าของเรามีก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้ครับก็จะเป็นออปชั่นหนึ่งซึ่งก็อร่อยดีด้วยครับงั้นมาดูวิธีการทำกันนะครับเริ่มต้นผมก็ใส่เนยก่อนแล้วกันนะครับหลังจากนั้นก็มาลงเนยเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่กระเทียมนะครับตามลงไปตามด้วยหอมใหญ่นะครับหอมใหญ่สับหอมแดงสับนะครับดูปริมาณนะครับว่าเราจะใช้มากหรือน้อยนะครับอันนี้ผมใช้ราดปลาสเต็กแค่1ที่นะครับก็ใช้ปริมาณไม่มากนะครับเวลาทำซอสก็ใช้ไฟเบาๆนะครับถ้ามีตัววายก็ใส่ได้เลยนะครับถ้ามีตัววายขาวสามารถใส่เพิ่มเติมได้เลยนะครับผมเพิ่มเติมวายขาวไปหน่อยนะครับเฟรมให้ส่งกลิ่นหอมนะครับสำหรับตัววายขาวก็จะเข้ากับตัวอาหารทะเลด้วยนะครับหลังจากนั้นก็ปรุงรสชาตินะครับด้วยเกลือนะครับนิดหน่อยนะครับแล้วก็พริกไทยนิดหน่อยนะครับผมใส่เนื้อมะนาวลงไปด้วยนะครับให้เพิ่มเท็กเจอร์ของตัวซอสมะนาวให้มีความเข้มข้นก็ผัดให้เข้ากันนะครับซอสนี้ค่อนข้างทำง่ายครับทานคู่กับอาหารทะเลเนื้อปลาทะเลต่างๆได้เลยครับสะดวกแล้วก็ง่ายผมขออนุญาตชิมนิดนึงครับโอเคครับรสชาติประมาณนี้เปรี้ยวนำเปรี้ยวเค็มหอมวายหอมเนยนะครับก็จะประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับสำหรับตัวนี้ท้ายสุดเนี่ยสามารถใส่เมล็ดเคเปอร์เสริมลงไปได้นะครับแล้วก็ผมใส่ใบพาสเล่สับตามลงไปนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับตัวซอสเนยมะนาวทำง่ายครับอันนี้ผมจะนำไปราดสเต็กปลา1ที่นะครับก็เลยทำปริมาณไม่เยอะมากนะครับให้เหมาะสมกับตัวลักษณะของสเต็กนะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปรวบรวมเมนูต่างๆที่เราทำในสเต็กเนี่ยนะครับมาจัดเป็นจานนะครับให้ดูอีกครั้งนึงนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอการสอนทำซอสเนยมะนาวนะครับสำหรับการนำไปราดสเต็กปลาพิคาต้านะครับก็ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ